สวัสดีค่ะวันนี้มาชมมะเฟืองหวานกันค่ะมาเก็บมะเฟืองหวานกันนะคะมาดูมาชมกันค่ะต้นดกมากลูกเยอะมากเลยค่ะลูกใหญ่ๆลูกโตมากเลยอะค่ะแต่ยังไม่ค่อยสุกแต่ก็ทานได้แล้วนะคะเดี๋ยวเก็บไปจิ้มพริกกับเกลือกันค่ะกินเปล่าๆก็อร่อยแต่ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่เอาไปพริกเกลือค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกต้นหนึ่งนะคะอีกต้นก็ดกมากนี่ค่ะต้นนี้หวานอมเปรี้ยวนะคะลูกดกมากดูค่ะดกแค่ไหนสุดยอดค่ะดกสุดยอดไปเลยไม่มีใครมาทานเลยมาเก็บทานเลยค่ะอันนี้มาดูความดกของลูกมะเฟืองต้นนี้ค่ะเป็นยังไงคะลูกเยอะมากๆเลยค่ะอยากทานมาเก็บกันได้นะคะค่ะวันนี้ให้ดูแค่นี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ